สวัสดีครับอ้อ DIY ครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน SSD ของ MacBook Pro นะครับปี 2014 กันนะครับเริ่มกันเลยครับขั้นแรกเราใช้ไขควงนะครับเราใช้เป็นไขควง P5 นะครับในการเปิดฝา MacBook นะครับตัวน็อต2ตัวบนนะครับตรงกลางนะครับจะเป็นน็อตที่สั้นที่สุดนะครับเพื่อนๆสังเกตหน่อยนะครับเวลาใส่กลับคืนจะได้ไม่ผิดนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับก็จะยาวเท่ากันหมดนะครับยกเว้น2ตัวตรงกลาง SSD ของเครื่องนี้นะครับปกติแล้ว256 กิกนะครับแต่ว่าผมใช้ไม่พอนะครับก็เลยต้องอัปเกรดนิดนึงกลายเป็น512 กิกนะครับซึ่งตัว SSD เนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจอัปเกรดเหมือนผมนะครับสามารถกดลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับครับต่อไปเรามาถอดน็อตที่ยึด SSD ตัวเก่านะครับเราจะใช้เป็นตัวผมลืมเปลี่ยนไขควงนะครับต้องใช้เป็นตัว T5 นะครับตรง SSD จะมีน็อตอยู่ตัวนึงนะครับนี่ครับขันออกได้เลยใช้เป็นไขควง T5 นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากอัปเกรดนะครับก็อัปเกรดด้วยตัวเองได้นะครับไม่ยากเลยเปลี่ยนไม่ถึง5 นาทีนะครับโอเคครับเนี่ยผมขัดน็อตออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆดึงถอยหลังนะครับดึงไปทางซ้ายนะครับค่อยๆโยกแล้วก็ดึงถอยหลังเนี่ยครับหลุดออกมาแล้วครับตัวเก่าหลุดออกมาแล้วนะครับต่อไปเลยเราเอาตัวใหม่อัปเกรดกัน512นะครับ512 กิกตัวใหม่เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยครับอยู่นี่เองครับพอดีหล่นลงไปข้างล่างกล่องนะครับผมก็ตกใจทำไมเมื่อกี้นี้เปิดมาว่างเปล่าโอเคต่อไปเราใส่กันนะครับดูเขี้ยวนะครับจะมีร่องเขี้ยวอยู่ใส่ตรงล็อกนะครับค่อยๆกดลงไปพอเราเล็งเขี้ยวตรงล็อกแล้วค่อยๆกดลงไปครับนี่ครับดันไปทางขวานะครับดันไปจนดังกึ๊บนะครับอย่างเงี้ยครับจะสุดพอดีแล้วเราจะเห็นรูน็อตนะครับถ้าเราดันไม่สุดนะครับเราจะไม่สามารถใส่น็อตได้นะครับเพราะว่ารูน็อตยังไม่โผล่มาตอนนี้เราใส่น็อตแล้วนะครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบฝาหลังครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมีวิธีการลง OS นะครับใน SSD ตัวใหม่ที่อัปเกรดไปนะครับแล้วก็มีวิธีการแบ็กอัพข้อมูลจาก SSD ตัวเก่านะครับมาลง SSD ตัวใหม่มี2วิธีนะครับยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับขันน็อตกลับคืนที่เดิมนะครับอย่าลืมนะครับ2ตัวกลางด้านบนนะครับจะเป็นน็อตตัวสั้นนะครับนอกนั้นก็เท่ากันหมดเลยโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นไงบ้างครับเปลี่ยนได้ดีด้วยตัวเองง่ายๆเลยนะครับแป๊บเดียวเองเสร็จแล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่อยากอัปเกรด SSD นะครับ SSD ตัวนี้นะครับซัพพอร์ตได้หลายโมเดลนะครับสำหรับ Mac นะครับตามรูปที่ผมอินเสิร์ตเลยนะครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องอ้อ DIY นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ